คิดตื่นได้ดิสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ Immy Two Sister Diary กลับมากับการรีแอคตำนานจอมยุทธพูดถังซาน EP ที่ 4 แล้วนะ EP ที่3เนี่ยก็จะเป็นจบตอนที่ว่าพระเอกพานางเอกไปเลี้ยงขนมเนาะแล้วก็มีการให้อาวุธที่พระเอกเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเองให้กับนางเอกก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อว่าเป็นไงต่อเพราะว่ามันจบที่ว่าเจ้าเมืองเดินทางมาแล้วก็มาชนชาวบ้านล้มระเนระนาดก็เดี๋ยวจะดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นเนาะก็ไปดูกันเลยจ้าไปเลยตอนที่4มันจะเป็นยังไงต่อ什么身份生来就是城主家族世袭可是这不公平每个生命只有用自己的力量才能获得领地和权势怎么会生来就有其实我也不太明白小五魂师会竞选是不是今天下午哎呀好像是别捡了赶紧走哦有了这个袖剑感觉无敌了哎你小心点怎么了你们怎么才回来啊怎么了选举都结束了啊不是下午吗萧大少他们把选举时间提到上午仗着他们人多势众他现在成了魂师会会长คุณชัยอ่ะนิสัยเสียมากเร็วมาก摆明针对你们俩以后你们不光下午要工作上午也要干活再这么下去你们没法上课魂力训练也不能参加就完全没有提升机会没事儿我们可以偷偷听课你俩都逃吧为什么要逃萧大少比看上去可怕多了他什么事都做得出来说的像你跟他很熟一样你看อะไรอ่ะ这谁打的呀我爹是矿场的矿场就是城主的产业我武魂觉醒的那一天萧大少手下把我狠狠地打了一顿我没有魂技只有挨打的份儿他说要我记住就算我成了魂师也还属于魔宫城属于萧家เหมือนพ่อกับลูกจะเลวเหมือนกันนะเนี่ย把这个喝了你的皮肉伤很快就会好不用了三哥我这是武魂造成的伤害比物理伤害更难愈合不是一般药物能治疗的你放心下次那个家伙再打你啊你告诉我小五姐保护你哼选举这事儿不能这么算了我现在就去魂师会อะไรอีกอ่ะน่ารักจังเลย给我盯仔细了千万别让别人进来นั่งชมวิจารณ์ตลอดทั้งเรื่องแน่城主府的魂师都来了ทั้งซานหนูจะคุมมันได้เหรอโอ้ไหวไหมลูก再来อ่ะสู้ๆจะรอดไหมเนี่ย靠你了ไปใหม่谁呀เขาจะจับได้ไหมเนี่ยจะไหวแล้วลูก快快快ทางซานจะเจอไหม找到和你武魂最适应的感觉你要相信它因为相信的心就是ได้ครั้งเนี้ยได้ครั้งนี้ต้องได้ครั้งนี้ก็ต้องได้แล้วลูกได้ไหมน่าจะได้แล้วแหละเยี่ยมมากถังซานทำได้แล้วระวังตกนะอะไรอ่ะ靠谱吗靠谱啊凌风大人亲自出手绝对没问题您可以放心大少幽冥狼啊这可是最适合您的魂师สัตว์วิญญาณ
ตอนแรกๆเขาบอกว่าต้องฆ่าสัตว์วิญญาณใช่ป่ะที่จะแบบว่าเพื่อเพิ่มอะไรอะเพื่อทำให้ตัวเองแบบมีพลังเพิ่มเลยสักอย่างเป็นหมาป่าใช่ไหมน่าสงสาร白圈是什么？可惜，只是白 ว 色 ง 的 แหวน 魂 วิญ 环。 ญาณสีขาว 哎，真要是100年以上的魂兽，那杀死容易，抓着可就难了。也对，武魂殿那边怎么样了？啊，很快就有消息了。哎，那唐三就是一土包子，他不可能跟武魂殿有什么密切的联系。调查清楚再动手。哎，好。 อันนี้คือก็จะได้พลังใช่ไหมแล้วก็เพิ่มพลังนี้เหรอได้พลังมีพลังมากขึ้นนี่เหรอ成功了，大少，成功了！终于成为真正的魂师了。 วิญญาณจารย์ 三， อ้าวก็คืออันนี้ได้เป็นวิญญาณจารย์เลยเหรอ 什么时候？ 什么颜色？白色的。白色魂环。 ไม่ถึง 100年不 100 到。 ปี 如果真的按照你所说的，萧晨宇恨透你，可是迟迟不对你动手，应该是你是武魂殿所推荐，所以对你有点投鼠忌器。我跟武魂殿真的没关系。很快他就会发现这一点，到时候你怎么办？那他刚才在干什么？拥有魂环才是魂师之路的真正起点。那他为什么要亲手杀？必须是魂师最后一击杀死魂兽，才能吸取魂环。 อืม 应该是他父亲的手下替他抓来的。 อ๋อคือต้องดูดซับวิญญาณมา 你大可抽身而出，不管这闲事。谢谢你告诉我这一切。还有最后一个选择，我可以帮你获取魂环，晋升成为真正的魂师。今天晚上到这里等我。为什么帮我？这是交易，所以你得帮我。 คือฆ่าสัตว์วิญญาณตัวเดียวก็ได้เป็นวิญญาณจารย์ขึ้นเลยพระเอกกับนางเอกคือเขาชอบกันแล้วใช่ไหม หรือยังไง แล้วคือนางเอกมานอนกับพระเอกทุกวันเลยเหรอ สรุปก็คือนางเอกมานอนกับพระเอก ไม่ได้ไปอยู่หอตัวเองเลยแอบมอง 学院只是一种假象，魂师的生活充满了血腥和危险，可是又有无尽的精彩等着你去发现。你准备好跟我迎接这新的世界了吗？为什么帮我？魂师不应该习惯屠杀，强者应该保护弱小。你的理念跟很多人不一样，说真的有点傻。我知道，啊，可是我真的就是这么想的。他们也说我很傻， ประมาณ 傻 ว่า 了就该抱团吧。 เป็นคนประมาณเดียวกันนี้ 跟我来，我们一起去寻找属于你的魂环。 ไปไหนกัน 哎，老板，换看看。哎，这个罐子好啊，10个英文币。对。大师，我们在等什么？等商铺关门。为什么？要帮你获取魂环，就得捕猎魂兽。想在诺丁城附近找野生魂兽，就只有去猎兽森林。这跟商铺有什么关系？ 猎兽森林有武魂殿执法团守卫，没有通关手令是进不去的。
武魂殿控制森林。大部分魂兽出没的森林都有武魂殿把守，武魂殿有不少封号斗罗，战力很强。尤其是当今武魂殿首宗，被称为天下最强魂师。首宗叫什么名字啊？ สังฆราช 他叫 เป็นผู้หญิงเหรอ 比比。大师啊，这手令是不是很贵啊？知道你没钱，我会还你的。我现在1个月在铁匠铺打工，能赚个7、8个银魂币。来不及了。那先谢谢你啊，我攒够了就还给你。你不必谢我，其实我也没钱。 อ้าว 那我们怎么买啊？你还没见过我的武魂吧？没有。这就是我的武魂，罗三炮。 คืออะไรอ่ะ 这算是器武魂还是兽武魂啊？都不算，它是一种变异武魂。居然变异出一只猪 แต่มันเป็นหมู 狗，哦，还能跑外面。你的器武魂蓝银草不也在外面吗？哦，那所以说武魂可以分为3种，分别是器武魂、兽武魂以及变异武魂，而附加形式则分为2种，一种是附体，一种是离体。你很擅长总结，也很勤奋好学嘛。哎呀，勤能补拙，我要学习的还有很多很多。关门了。猎兽森林的买卖，我们想进猎兽森林100金魂币。 ，100金魂币，抢钱吗？武魂殿通关手令本来就少，这个价钱没得商量。我们没有钱，滚！但我有活的魂兽。 1个金魂币等于10个银魂币，等于100个铜魂币，足够我和我爸在圣魂村好几个月的日常开销了。一只魂兽值100个金魂币啊！魂兽极为骄傲，如果战败，往往会自爆而亡。所以活的魂兽是无价之宝。哦，萧晨宇获取魂环，不就是抓了活的魂兽吗？那是被特殊的手段给弄晕了。他是城主之子，资源无数，手下众多，也只能抓到100年不到的幽冥狼，所以抓活的魂兽很难。哦。 可是你刚才换手令的不是魂兽，是你的武魂啊！他看不出来，变异武魂很少见。哦， ก็คือไปหลอกเขาเพื่อเอาป้ายผ่านทางมา 那你那只狗还能拿回来吗？随时能够收回。那不就是在骗他？ 不然干嘛要你快走？这样不好吧？快走！ อันนี้คือตอนกลางคืนหรือตอนเช้า ตอนเช้าแล้วใช่ไหม 这里进去就是猎兽森林。你看那边，武魂殿执法团，那是魂尊，已经开启3魂环，实力强劲。 如果有人想硬闯或者溜进猎兽森林，都很难做到。道理我都懂，可是我就想知道，你叫我拉一车萝卜是干什么？那是给罗三炮准备的。罗三炮？罗三炮不是狗吗？它还吃萝卜啊？这和罗三炮的攻击手段有关。走，我们先过去。 ดูดิว่าจะไปยังไง 慢着。这干嘛呢？ หัวไชเท้าค่ะ ให้เข้าเถอะค่ะ 狗粮？ อาหารสุนัข 进去吧。时间不限，生死自理。 หัวไชเท้าคืออาหารสุนัขณจุดนี้ 我觉得不是逃走了。 สังสารหายใช่ไหม อ้าวแล้วนางเอกอ่ะ
这行李是谁的？三哥的行李。啊，谢谢。王胜啊，好好学习，这样你将来回到家族以后，你们一家人就又能团聚了。คือแบบน่าหมั่นไส้อ่ะตัวร้ายเนี่ย不管怎么说，也要谢谢你，帮我走出了第一步。不用谢我，这只是交易。魂师从魂兽身上获取魂环，本身是一种能量转换，而魂师的身体有承受魂环的极限。哦，这个我好像听说过，在学院的书里看过。这个极限有精准的数字。举个例子，像你这样要获取第一个魂环，猎杀的魂兽是以423年为限。越接近423年，对你的提升就越明显。反之，如果超过的话，你的身体容纳不了，就会晋升失败。423年，这书上都没这么详细啊。这是用理论推算出来的。这么厉害，可是我们怎么知道这魂兽活了多少年呢？นั่นน่ะสิจะรู้ได้ไงว่าสัตว์วิญญาณตัวนั้นมันอายุเท่าไหร่หมาน้อย罗三炮嗅觉非凡，能判断对手的强弱，靠他指引，可以帮你找到最适合的魂兽。哦，好，大少，แล้วทางสายก็คือ 如果猎ต้อง兽森林ลาก 有危险，您不能亲หัว自去。ใช้เท้าไปด้วย 必须。我从不小瞧自己的对手， คิดถูกแล้ 在 ว 学院里众目睽睽之下，我还真不好动手。不 ทั 过 ง 现 ซาน 在不一 เป็น 样 คน 了， เก่งแล้วก็ 我 เก่งกว่า 追 เธอ 上 ด้วย 就是要亲手剥夺他所有的骄傲和希望，夺走他的女人，摧毁他的眼神，这才比较有趣啊！ เป็นคนแร 但是 ง 他跟武 เป็น 魂 เหมือน 殿 แบบ 的 ว่า 关系还没确认啊。 เป็นคนแบบว่าเร็วบริสุทธิ์มาก 我不杀他，啊？我只是想要他屈服。来，谢谢大师。咱们休整一下，等罗三炮休息好了再出发。 หมาน้อยเหนื่อยแล้ว 我们这也没走多久啊。他容易累。 เอ็นดูอะน้องห 我 มา 看他一直动都没有动，他是不是晕过去了？他其实还醒着。啊？ ของกินก็คือตื่นก็คือลุกขึ้นมาเลย 哎，这罗三炮是一个武魂，还能吃东西啊？这也算获取能量的一种方式，所以维持它对我的魂力消耗很少。哎，来，三炮，吃萝卜。哎，三炮，他怎么不吃啊？你见过狗爱吃萝卜吗？ เขาก็ 那你 อา 让我 ยุ 带这么多萝卜进来干嘛？ 小心！ ตัวอะไรอ่ะ 罗三炮，运气如雷，轰天裂地！ โอ้โหสุดยอดมาก เจ้าหมาน้อย 幽冥狼，白色魂环，100年不到。哦，萧晨宇猎杀完幽冥狼后也有这个魂环，这个区军到底是什么呀？本质上是一种能量而已。10年魂兽的魂环是白色，100年魂兽的魂环是黄色，1000年的是紫色，10000年魂兽的魂环是黑色，10万年魂兽的魂环则是红色。 งงอะสีอะไรบ้าง 一只魂兽真的能活10万年啊！ 如果你有机会去星斗大森林，运气好的话，说不定可以见到。 อ้าว 我杀的，别人不能吸取。那你不吸收吗？多浪费啊！我的武魂废了，这对我没意义。
哎，怎么尸体和魂环都没了？一般情况，魂师不吸收魂环，那么魂环还有魂兽的尸体会在1个时辰内自行散去。这只幽冥狼100年不到，所以消散的速度自然更快。มันน่าจะแบบให้กันได้เนาะรู้สึกแบบว่าเสียเปล่ามา都直接用手摸嘛。最好先驱动武魂，吸收魂环的时候需要。哦。哎，刚才3炮的表现很好啊，那你怎么说他废了呢？我们只是在做交易，我没必要跟你解释这一切。刚才那个是3炮的魂技吧？挺厉害的，就是看上去有点那个。对，他的攻击手段比较特殊。啊，真独特啊！哎，你刚才不是说他不吃萝卜吗？罗3炮只能攻击3次，每次攻击完以后都要靠这个补充能量。แล้วบอกว่าไม่กินอ๋อต้องกินแค่เสริมพลังนางเอกว่าแหละเพราะว่านางเอกก็หายไปด้วยก็เลยคิดว่านางเอกต้องตามพระเอกมาแน่城主府的，请进吧。ๆนี่ก็ฉลาดรู้ว่าพระเอกจะต้องมาดูดซับวิญญาณสัตว์วิญญาณ有啊，和我差不多大，差不多，一男一女。问的还没完了，进不进去？注意一下你说话的态度啊！最后一句，他们还没出来吧？没有。谢谢。你先出来。哇，这就是3炮啊！他胖嘟的好可爱，是不是因为他的攻击只能发动3次，所以叫3炮啊？可是奇怪，他怎么是只猪呢？他是狗。小五，你怎么跟我们一起来了？谁让你出来也不叫？可是你怎么在筐里面呢？你们在买萝卜的时候，老板在后面搬筐，所以呢，我就趁机钻了进去，机智吧？现在不是机智不机智的问题，这里是猎兽森林，到处都是魂兽，很危险的，你知不知道？哎呦，我来都来了，你总不能让我一个人回去吧？能不能先把他送出去啊？出去容易，从哪里再找个守令回来啊？我就跟着你们，我一有危险我就跑。兔子最有力的就是腿啦，所以呢，我跑得可快了，而且我还有袖剑啊，保证不给你们惹麻烦。哎，大少，有车轮痕迹，往那边去了。哎，推着车进猎兽森林，也不知道是谁给他们的手令。不着急，等抓到他们以后，慢慢问。啊，跟上。哎，是。恶伯，只有萝卜可以吃了。来不及吃了。为什么？要准备跑了呀。跑？你要干什么？听你们刚才说，你们杀的是幽冥狼啊？对啊。幽冥狼在森林里面可是群居的呀。โอ้แม่เจ้าอย่างเยอะ幽冥狼群不好对付，快跑！เขาวิ่งกันแล้วค่ะโอ้ยน้องหมาน้อยวิ่งเร็ว这是逃不掉的，不如回头迎战吧。得想办法把狼群引开。谁来引？罗3炮。ให้น้องหมาไปล่อน้องหมาจะรอดไหมนะ好了，我们换个。อ้าวเข้าไปกันแล้ว唐三ไปไหนอ่ะ唐三怎么了？你这是？哎呀，我刚听到你们说话了，他在骗你啊！骗我？骗我什么？他说423年是第1个魂环的极限，根本就没有这种理论啊！你怎么知道？我把学院藏书阁里的理论书全都看了，你知道吗？
有高级魂师说过，如果第一个魂环选择超过300年的魂兽，几乎100%晋升失败。อ้าว 那他或许是想让我挑战极限呢。魂师晋升失败，不是重伤就是丢命啊！那个大师分明就是想害你啊！他要是想害我的话，直接把我交给萧神宇不就得了？他只是想证明自己的理论，根本不会在意这个办法到底会不会伤害到你。不会，我反复思考过，大师对我蓝银草的规划是对的，是有合理性的。你很想获取魂环吗？萧神宇已经晋升，我没有时间了。哪怕魂兽没有惹到你，你也决定杀他？我也不愿意啊，可这么多年来，魂师不都这么做的吗？好吧，找一个又凶又坏的就没问题了。又凶又坏，แต่เหมือนนางเอกจะแบบว่ารู้เยอะเหมือนกันนะนางเอกดูแบบว่ารู้เรื่องรู้ราวเยอะมากเลยอะว่าแบบจะยังไง应该是土灵鼠，很可爱的。要不我们换一只吧？其实我一直想问，你为什么这么喜欢看理论书啊？我来学院就是为了弄明白武魂的本质是什么呀。那你弄明白了吗？还没有，太复杂了，得慢慢来。又怎么了？幽冥狼群的领地。有意思的是，一路上几乎所有的魂兽都避开了呢。你怎么知道？这一路上也没魂兽啊。有走动过的痕迹，还有残留的气味，挺明显的呀。这你都能知道啊？因为我从小就在林子里长大。走吧，那边应该有大家伙。นางเอกก็ดูรู้เยอะอะดูแบบว่ารู้เกี่ยวกับในป่าเยอะ魂兽穿行的痕迹。这你都能发现？就在前面。จะเจอตัวอะไรเนี่ยตื่นเต้นมันใช่ตัวเดียวกันกับเมื่อกี้ที่ฆ่าไปปะ是斑斓猫，爪子的攻击力非常强。他好像受伤了，可以用来做我的第一个魂环吗？就算是受伤，也非常的强。更何况你还没有练魂技。试试吧。紫金魔头。มีลูกแมวด้วยอ่ะน่ารัก好可怜啊！你不杀他了？哎，算了，反正林子这么大，再找一只别的吧。太好了。你不想让我杀他？那你刚才怎么不劝我？因为我喜欢猫，就阻止你获取魂环，那这样对你很不公平啊！总不能我想要什么就要什么吧？那你以后想要什么就直接告诉我。哎，我刚才看你眼睛发紫光，是武魂的力量吗？哦，算是吧。还挺漂亮的，不过蓝银草不是蓝色的吗？怎么变成紫光啊？大猫应该是失血过多，虚弱的晕了过去。他的伤口还在不停的渗血，说明伤势很严重。唐三，你找魂兽着急吗？你想救他？如果我不管猫妈妈，小猫也活不了了。但是我们要怎么救啊？我找找，这附近应该有止血的草药，我很快就回来。哎，我陪你一起去。你又不知道长什么样，你呀就在这守着它们，我很快就回来。你连这个林子里什么草能止血你都知道？因为我从小就在野外长大呀，顺便给你带点果子回来。好吧，那你快去快回，我就在这里等你。แต่คนไปด้วยกันนะจริงๆไม่ควรแยกกันเลย哎，小五，เป็นไรอ่ะ你没事吧？好疼！怎么回事？唐兄弟，เอ้า
你还真能给人惊喜啊！啊？ จบแล้วก็ตอนที่ 4กับการตัดจบได้แบบว่าค้างคามากทำไมตัดจบแบบนี้ คือกำลังจะมีเรื่องกันเลยแหละคือถังซานอะมาตามล่าสัตว์วิญญาณเพื่อจะได้วงแหวนแต่ตัวร้ายมาแล้วก็เลยไม่รู้ว่าถังซานจะได้วงแหวนไหมแล้วคือมีตอนที่นางเอกอะบอกว่าบอกถังซานว่าอาจารย์ใหญ่อะหลอกพระเอกไม่รู้ว่าอาจารย์ใหญ่เนี่ยหลอกพระเอกจริงๆหรือเปล่าแล้วตัวนางเอกเนี่ยรู้เยอะนะรู้แบบรู้นั่นรู้นี่เยอะอะแต่นางก็บอกว่ามาจากป่าเนาะนางมาจากป่าก็เลยเดี๋ยวดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงคิดว่านางเอกน่าจะมีเรื่องราวของตัวเองพอสมควรแล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับพวกวิญญาณจารย์สัตว์วิญญาณอะไรอย่างเงี้ยในตอนนี้ค่อนข้างเยอะคือต้องตั้งใจดูมากอะเพราะว่าจะงงกับพวกนี้อยู่นะแต่คิดว่าดูต่อไปเรื่อยๆก็จะเข้าใจไปเรื่อยๆเนาะก็ถ้าใครอยากดูซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆเลยนะไม่ตัดเลยก็เข้าไปดูได้ในแอป VTV ตอนนี้สามารถดูได้จนจบแล้วนะก็เข้าไปดูได้เนาะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาติดตามแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะก็ขอบคุณมากๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะก็ยังไงฝากติดตามทั้ง3ช่องทางนะคะทั้ง Facebook Twitter แล้วก็ YouTube นะคะขอบคุณทุกคนมากๆยังไงก็เจอกันตอนหน้า EP 5นะคะตอนนี้บายแล้ว